สวัสดีครับทุกคนวันนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่หลายคนชื่นชอบกันเพราะว่าผมจะมาสอนวิธีการปั้นล้อแม็กซ์พร้อมยางนะครับโดยล้อแม็กซ์ตัวนี้เนี่ยผมจะเอาของแบรนด์ Brabus ที่เป็นชุดแต่งสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับโดยตัวล้อเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4พาร์ทคือพาร์ทของตัวก้านนะครับเราจะเริ่มปั้นจากตัวก้านก่อนเสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นตรงจุดนี้นะครับที่เป็นโลโก้ Brabus นะครับอันนี้คือ Geometry จริงๆนะครับซึ่งจะเป็นการทำ Text Retopology ที่ผมสอนไปในวิดีโอตัวที่แล้วเลยนะครับผมจะเอามาปรับใช้กับงานจริงแล้วก็เราก็จะมาปั้นตัวน็อตนี้กันผมจะทำให้ทุกอย่างเข้าใจง่ายไม่ยากนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นตัวยางนี่นะครับถ้าดูบทเรียนนี้จบผมเชื่อว่าคุณสามารถปั้นได้แน่นอนสำหรับล้อแม็กซ์และยางนะครับไม่ว่าจะเป็นลายไหนก็ตามนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องไปหา reference จาก Google มาก่อนโดย reference ที่ผมนำมาปั้นในครั้งนี้จะเป็น reference หน้าตรงซึ่งสามารถเสิร์ชคำว่า Brabus Rim ใน Google ได้เลยนะครับนอกจากภาพหน้าตรงแล้วเนี่ยเราต้องมีภาพด้านข้างเพื่อให้เห็นมิติความลึกว่าก้านตัวนี้เนี่ยมีความลึกเท่าไหร่แล้วก็ข้างในของตัวล้อ Max เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราใช้แค่2ภาพนี้ก็สามารถปั้นได้แล้วนะครับก่อนที่เราจะทำการปั้นผมต้องชี้ข้อเสียของภาพ reference ตัวนี้ก่อนสังเกตดีๆนะครับเราจะนับก่อนมันมีกี่ก้านนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่9ก้านนะครับแล้วดุมล้อมีกี่รูนะครับ1 2 3 4 5ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัวดุมล้อเนี่ยมันไม่เรียงให้อยู่ในจุดที่เราสามารถใช้ radial array modifier ได้หมายความว่าอย่างเช่นดุมล้อตัวด้านบนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางเลยพอเราเลื่อนมาดูดุมล้อด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่ตรงกลางแล้วยิ่งลงมาอีกมันกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้คือข้อเสียของตัวล้อ Max ที่ผมนำมาปั้นในครั้งนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรผมจะทำให้ดูว่าเราจะใช้วิธีไหนในการเจาะดุมล้อแบบนี้นะครับโอเคหลังจากผมใส่ภาพ reference เข้ามาแล้วผมจะมาเปิดตัวนี้นะครับ selectable นะครับเพื่อที่จะให้ผมปิดตัวนี้ได้เราสามารถเพิ่ม collection ใหม่เป็น reference นะครับแล้วก็ลากมันมาเราสามารถปิดตัวนี้ได้เลยไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่ขยับแล้วมันเลือกไม่ได้เหมือนเราล็อกเลเยอร์ในโปรแกรม Photoshop นะครับโอเคแล้วเราก็เซฟนะครับเซฟเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าควรต้องสร้างให้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวเพื่อที่เราสามารถย้อนกลับไปหาไฟล์ได้ง่ายๆนะครับอันดับแรกเรามาพิจารณาดูโอเคเราจะเริ่มปั้นตัวก้านตัวนี้ขึ้นมาก่อนก้านเดียวผมก็จะเอาเทคนิคผมเนี่ยผมจะใช้เป็น Circle ก็ได้ครับแล้วก็จำนวน vertices นะครับตัวนี้มันมีอยู่9ก้านนะครับแล้วก็มีตัวเนี้ยมีอยู่5รูผมอาจจะเอา9ไปคูณ5เป็น45ก็ได้แต่ว่าเราควรลงท้ายด้วยเลขคู่เสมอเพื่อเวลาเราใช้คำสั่งติดฟิลเนี่ยมันจะเชื่อมกันได้นะครับผมเอาเป็น46แล้วกันพอเสร็จ Circle แล้วเราก็
rotate มานะครับเอามาดู vertex โอเค vertex ใกล้เคียงกันนะครับให้เรากดฟิลรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ insert เสร็จแล้วมาที่โหมดตัวนี้นะครับจากนั้นเราค่อยๆเราเริ่มจากตรงนี้เราค่อยๆวางจุด vertex ก็คือดับตามรูปมันได้เลยนะครับแบบนี้เลยครับลากมันมาเลยเราเพิ่มลูปคัทตรงนี้แล้วก็ลากมันขึ้นไปนะครับแล้วก็จัดเส้นให้ได้คร่าวๆเราก็จะได้แบบนี้แหละแล้วเราก็มาโมเดลตรงนี้อีกนะครับเราล่ามาคร่าวๆก่อนแล้วก็จากนั้นเมื่อเราวางจุดได้ใกล้เคียงและเราทำการเลือกเฟสนะครับที่เราเพิ่งลากไปเราได้อย่างนี้แล้วเราก็กด Ctrl I นะครับเพื่อ invert แล้วก็ delete phase ไปก่อนนะครับจากนั้นเราทำการใช้คำสั่งเราจะใช้คำสั่ง spin นะครับมาที่สเต็ป9 use duplicate เราก็จะได้ copy ขึ้นมานะครับ360องศาเสร็จเราก็มาดูขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราต้องทำการเชื่อม vertex นะครับเราเชื่อมไปก่อนมันยังไม่สวยไม่เป็นไรนะครับเชื่อมไปก่อนแล้วก็เฉลี่ย edge อาจจะสัก4ก็ได้แล้วก็ตรงนี้นะครับเราทำการเชื่อมแล้วก็เติมเฟสเข้าไปแล้วก็เพิ่มลูปคัทให้อยู่ตรงกลางนะครับเราคร่าวๆก่อนเพราะว่าผมต้องกะตอนเชื่อมใหม่ทั้งหมดนะครับพอเราได้แล้วก็ทำวิธีเดิมนะครับ Ctrl I invert นะครับแล้วก็ delete face แล้วก็กด spin เหมือนเดิมเลยเราก็จะได้แล้วส่วนนี้เนี่ยผมจะใช้คำสั่ง clean up ของ
Machine Tool นะครับผมกดแค่3เนี่ยมันก็จะ clean up พวกvertice ที่ซ้อนกันหรือส่วนเกินส่วนเกินอะไรเนี่ยมันจะง่ายกว่ามันจะเร็วกว่าการที่ผมไปนั่งกดนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ 3D Cursor ผมกด S มันก็จะสเกลขึ้นมานะครับจาก 3D Cursor โอเคเมื่อเราได้รูปทรงคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็ลองใส่ Sub DY สัก2นะครับเพื่อที่จะดูความโค้งนะครับว่าความโค้งมันได้ไหมเราอาจจะทำการปรับความโค้งใหม่นะครับขั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะเสียเวลาหน่อยเพราะว่าเราต้องมานั่งจูนความโค้งกันใหม่เองนะครับแต่ว่าที่ผมลืมไปจริงๆผมต้องทำแค่นี้พอเราจะทำซ้ำๆใช้คำสั่งสปินอีกหลายรอบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับอย่าลืมใส่จุดตรงกลางไว้ด้วยเพื่อที่มันจะได้ต่อกันได้นะครับโอเคแล้วเราก็เลือกเหมือนเดิมเลย Face Ctrl I Invert แล้วก็ Delete แล้วก็สปินเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าจุดมันไม่ได้เนี่ยเราก็ทำการต่อไปก่อนหรือเราสามารถใช้คำสั่ง Loop Tool ได้นะครับกดไปที่ Space มันก็จะเฉลี่ยเส้นให้นะครับตามนี้เลยเราก็จะได้สเปซที่เท่ากันแล้วเราลองมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละเสร็จแล้วเลือกลูปตรงกลางนะครับแล้วก็กดมาที่ Loop Tools นะครับกด Circle เราก็จะได้ Circle แล้วเสร็จ
เราสเกลมันลงมาให้ตัดแค่ที่โลโก้ตัวนี้นะครับประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อเราได้อันนี้แล้วทำ collection backup ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็ duplicate มานะครับลากไปที่ collection backup เราปิดไปก่อนเรา backup ไปก่อนนะครับเผื่อเราทำพลาดไปจะได้มีไฟล์สำรองเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูกันเราจะเพิ่มความหนาเนี่ยเราก็กะได้เลยที่ Face Mode นะครับเลือกทั้งหมดโอเคผมเลือกความหนาประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วสังเกตนะครับก้านตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าก้านข้างๆนะครับวิธีการทำง่ายๆนะครับเราก็แค่เลื่อนตัวนี้แหละเราเลื่อนลงมาก่อนเลือก Edge ทั้งหมดนะครับค่อยๆปรับไปทีละสเต็ปนะครับเพื่อให้มันมีความโค้งเหมือนกับอย่างนี้ความโค้งออกมาไอตัวนี้มันมีโค้งเข้าไปข้างในด้วยแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราจะทำยังไงนะครับแล้วก็อันนี้มันมีตัวขอบด้านในตรงนี้เนี่ยมันมีหันเข้ามาข้างในนะครับเราก็จะpivot point เลื่อนมาที่ 3D cursor จะอยู่ตรงกลางอยู่นะครับเสร็จมันก็จะลากมาอย่างนี้แล้วเราก็ทำการปรับ vertice สักหน่อยนะครับเสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยครับทำจนเราใช้คำสั่งสปินคล่องเลยครับเพราะว่าเมื่อเราแก้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่มานั่งแก้ทีละอันเราจะใช้ตัวเนี้ยเราใช้คำสั่งสปินหรือ radial array modifier ในการ copy object ในรัศมีวงกลมนะครับพวก modifier เนี่ยเราควรศึกษาไว้ทั้งหมดในสายงานของการปั้น hard surface เนี่ยจะมี modifier จำเป็นอยู่ไม่กี่อันเนี่ยเราจะใช้ซ้ำๆเนี่ยแหละเราควรศึกษาไว้ให้หมดนะครับเสร็จแล้วสปินอีกรอบโอเคเราก็จะได้แบบนี้แหละเราลองซับไปสักรอบหนึ่งก่อนนะครับเมื่อเราได้รูปทรงง่ายๆแล้วอันนี้ผมลืมเลยต้องย้อนกลับไปก่อนนี่ต้องลากมันเข้ามาด้วยอันนี้ครับความยากของการปั้นพวกพาร์ทรถยนต์นะครับมันจะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆไม่รวมถึงพวกความโค้งความเนียนเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์การฝึกที่ไม่ง่ายเลยถ้าเรามองดูดี
นะครับอ่ะลองเรียบร้อยแล้ว เรามาดูอีกทีว่าจะลืมอะไรอีกไหม ถ้าลืมก็ต้องย้อนกลับไปทำใหม่ครับโอเคได้แล้ว ความโค้งด้านนอกเนี่ย มันความโค้งเนี่ยเราจะเสียไปเราก็ใช้ Circle ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนหน่อย หมุนในแกน Y หมุนให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะกลมแล้วเวลาเราใส่ซับดีลงไปมันจะดูเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องพิจารณาต่อไปเนี่ย เราก็จะ extrude มันก็มาอีกน่าจะใช่ผมลอง extrude มาก่อนโอเคได้ประมาณนี้นะครับผมกะเอานะครับไม่ได้แม่นยำเราใช้การกะเอาเพราะว่าเรามีภาพ reference แค่นี้มันก็ได้ข้อมูลแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ extrude อีกรอบนะครับให้ออกมาข้างนอกส่วนนี้เนี่ยเรากด alternate E extrude face เข้ามาข้างในให้ได้ตามนี้นะครับแล้วเราสามารถเลือก edge loop ตัวนี้เลื่อนเข้าไปในแกน Y เพราะผมดูว่ามันน่าจะเอียงเข้าไปนะครับเราก็เอียงนี้ไปเข้าไปแล้วเราก็จะได้หน้าตาคร่าวๆของล้อแม็กเรียบร้อยแล้วเสร็จเรามาทำการเพิ่ม supporting edge กันนะครับเพื่อที่จะใช้ซับดีก่อนที่ผมจะเพิ่มเนี่ยผมก็ต้องแบ็กอัพมันมาหน่อยพยายามทำแบ็กอัพชิ้นงานเป็นทีละสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้มีเซฟพอยต์หรือว่าเป็นเช็คพอยต์เนี่ยเวลาเราทำพลาดอย่างน้อยมันก็มีตัวโมเดลให้เราย้อนกลับไปได้นะครับอย่างนี้เราสามารถใช้ select sharp edge ได้แล้วเราก็ค่อยมา deselect edge ที่เราไม่ต้องการออกนะครับหรือว่าเราก็ต้องเลือกเพิ่มด้วยedgeที่เราต้องทำการ bevel เนี่ยเราดู sharp edge ตรงไหนอยากให้ขอบคมก็เลือกนะครับตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้สปรินแล้วผมจะดูค่อยๆเช็คทีละอันนะครับเมื่อเราเช็คดูแล้วเราเบเวลไปก่อนแล้วกันถ้าตัวไหนพลาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะโชว์ก่อนเบเวลอย่าลืมมาที่ Object Mode Ctrl A Apply Scale นะครับเลือก Bevel 2 Segment Shape 1นะครับเพื่อให้มันคมนะครับรูปไซส์เราติ๊กออกแล้วกันเพราะว่านี่ผมดูตัวนี้ผมไม่อยากให้มันลูปมาอย่างนี้มันดูสวยกว่าแล้วก็อันนี้เนี่ยความกว้างของเบเวลเนี่ยก็แล้วแต่งานนะครับเราเปิดจับดีดูโอเคเห็นไหมครับ
เราก็ได้เป็นหน้าเราเฉดสมูทด้วยเราก็ได้หน้าตาและคร่าวๆจะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้มีปัญหาตรงนี้เพราะโอเคตรงนี้ต้องเลือกออกด้วยเพราะว่าภาพ reference มันโค้งนะครับผมลืมอันนี้แหละคือข้อดีที่ผมบอกให้ทำแบ็กอัพไว้ตลอดเพราะถ้าผมเกิดไปไกลกว่านี้เนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้แล้วตอนนี้ก็งานเข้าครับต้องทำใหม่หมดบางงานเนี่ยผมนั่งทำไปจะเสร็จแล้วโอ้ดันแบบพลาดแล้วมันย้อนไม่ได้แล้วเนี่ยผมลบทำใหม่เลยเพราะมันแก้ยากแล้วได้แล้วแล้วก็เบลเวอร์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดมาดูกันคิดว่าไม่น่าจะพลาดแล้วแล้วก็เฉดสมูทดูนะครับอันนี้คือเราก็ได้หน้าตาคร่าวๆแล้วถือว่าใกล้เคียงครับเราโมเดลไม่ตรงกับภาพ reference เนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้มันดูใกล้เคียงก็โอเคแล้วนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องดูอีกเนี่ยจริงๆก่อนเบเวลนะครับอันนี้เราเบเวลเช็คเสร็จแล้วเราต้องต้องย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนนี่เราจะมาทำการปั้นตรงนี้นะครับอันนี้เรากะเอาเลยเพราะว่านี่มันต้องเว้าลงไปนะครับเรากะเอาผมเลือกก่อนเลือกเพจฉลูปตรงนี้แล้วก็ในแกน y ผมขยับมันออกมาสักหน่อยกะคร่าวๆล้อแม็กก็น่าจะคิดว่าน่าจะประมาณนี้เสร็จแล้วผมลบเฟสตัวนี้ออกไปแล้วผมจะใช้ Geometry ของตัวนี้นะครับตัวนี้ Geometry ของตัวนี้เพื่อที่จะต่อรูป Copy ออกมานะครับในแกน Y แล้วก็หันจริงๆ Geometry มันดูเพี้ยนนิดหนึ่งเราอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราก๊อปมาไม่ได้นะครับเราก็ทำขึ้นมาเอง
จริงๆตรงนี้น่าจะยากสักหน่อยเพราะว่าถ้าสมมุติผมควรที่ต้องใช้ Geometry ของตัวนี้โอเคผมทำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่ม Edge Loop เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราจะมาขยับก้านให้มันเข้าไปข้างในนะครับโดยผมจะใช้นี่ตัวนี้ proportional editing นะครับเรามาตรงนี้แล้วเราก็ดูโหมดตัวนี้เรากด connected only ดูก่อนนะครับเรากดG มันก็จะมีวงกลมขึ้นมาถ้าเราเลื่อน looking mouse ขึ้นมันก็จะแคบลงเราเลื่อนลงมันจะใหญ่ขึ้นแล้วเราลองดูนะครับมันเอฟเฟกต์ตัวไหนบ้างกด G เพื่อที่จะแกน Y นะครับเสร็จเราลองอย่างนี้ก่อนกะเอานะครับถ้าได้ให้ดูความโค้งอย่างนี้ก้านมันจะมีความโค้งออกมาจากตรงกลางนะครับประมาณนี้นะครับความโค้งน่าจะได้ประมาณนี้เสร็จตัวดุมตรงกลางเนี่ยที่มีโลโก้มันจะขึ้นมาอันนี้ก็ง่ายๆเลยเราแค่ปิด proportional editing นะครับเลือกกด GY ขึ้นมาแค่นี้ก็ได้ละอันนี้ก็จะดูใกล้เคียงกับภาพ reference แล้วนะครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสเปซตรงนี้เนี่ยจริงๆไอตัวงานที่ผมขึ้นก่อนเนี่ยแบบเดียวกันเนี่ยมันจะดูดีกว่าแต่ตัวนี้เราทำง่ายๆแล้วกันเพราะว่ายังไงเราจะเอายางมาปิดทับไปแล้วมันมองไม่เห็นข้างในอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรต่อมาเราก็ก๊อปทำแบ็กอัพเมื่อเราปรับตำแหน่งก้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกชาร์ปเอจเหมือนเดิมนะครับเพื่อเบเวลขั้นตอนนี้กินเวลาอยู่สักหน่อยนะครับค่อยๆเลือกเอจกับเอาเอจอันไหนออกที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับค่อยๆเลือกนะครับส่วนไหนที่อยากให้โค้งเราก็เลือกออกส่วนไหนที่อยากให้คมแล้วก็เลือกเข้ามาอย่างนี้ผมอยากให้คมตรงนี้ผมก็เลือกเข้ามานะครับถ้ากลัวโปรแกรม Blender จะเด้งนะครับแล้วก็ขยันเซฟบ่อยๆแล้วกันหรือเราสามารถใช้แอดออนพวก Power Save ช่วยได้นะครับตั้งเซฟทุกนาทีหนึ่งเผื่ออยู่ดีโปรแกรม Blender หลุดค้างซึ่งมันก็ชอบหลุดเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับค้างนี่บ่อยมากแค่ขยื่นอะไรแปลกๆทีหนึ่งค้างงานหายเป็นประจำครับเมื่อเราคิดว่าเราเลือกเส้นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเบเวลนะครับเดี๋ยวก่อนเบเวลรู้สึกนี่จะมีปัญหาเหมือนส่วนนี้จะไม่ต่อกันอันนี้งานช้างหรืออาจจะเป็นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ normal ลองเปิดดูก่อนเห็นไหมครับ normal อันนี้มันฟิตเข้ามาเราต้องแก้ใหม่เป็นวิธีการแก้นะครับเลือกทั้งหมดกดชิป N แค่นี้ครับให้มันเป็นสีฟ้านะครับอันนี้เราในการปั้นทุกงานเราต้องคอยเช็คอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเวลาเราก๊อปเราทำอะไรเนี่ยบางที normal มันเพี้ยนนะครับเราต้องมาเลือกใหม่อีกทีหนึ่ง
เมื่อเราเลือกเส้นเสร็จแล้วเราก็ทำการ bevel นะครับแล้วเราก็ลองเปิดซับดีดูเฉดสมูทนะครับซับดีเนี่ยเรา2เลเวลก็เพียงพอแล้วเราเปิด wireframe แล้วก็ดูนะครับกด Tick Optimal Display ออกก็จะเห็นความหนาแน่นของเส้นแล้วนะครับเวลาเราซับไป2ทีก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเสร็จเรามาดูกันต่ออันดับต่อมาตัวนี้เนี่ยเส้นการตัดของก้าน2ตัวนี้เนี่ยมันคมเราก็ทำการเพิ่มนะครับลูปคัทตรงนี้แล้วก็ลากก่อนลากเราเพิ่มทั้งหมดก่อนเราลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็จะคมขึ้นแล้วแต่ถ้าเราอยากจะให้มันคมมากไปกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องให้มันชิดมาอย่างนี้นะครับมันก็จะตัดขอบกันดูคมขึ้นแต่ผมใช้แค่นี้แล้วกันให้มันดูแค่มีเคอร์ฟมีต่างระดับหน่อยอันนี้ก็เพียงพอแล้วเรามาเปิดเทียบนะครับเรามาดูความโค้งนี้ผมน่าจะดึงเข้าไปเยอะกว่าปกติผมก็ดึงมันออกมาให้ได้ประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อมาที่เราต้องทำคือการเจาะช่องนะครับเจาะดุมล้อให้ได้เนี่ยมี1 2 3 4 5มีอยู่5จุดนะครับจะมีทั้งรูใหญ่รูเล็กแล้วก็ทำการเจาะรูเล็กก่อนละกันนะครับจำนวน VTC ผมเอาไซลินเดอร์ขึ้นมา VTC สัก12ผมเอา12ก่อนนะครับแล้วก็กด rotate นะครับในแกน x ผมเปิด wireframe เพื่อที่จะวางนะครับโอเคผมวางประมาณนี้แล้วก็สเกลในแกน y เพื่อที่จะได้เจาะให้มันทะลุไปเลยนะครับขั้นตอนต่อมาผมจะใช้ผมเลื่อนจุดมาที่ origin point มาที่ 3D cursor ก่อนนะครับแล้วผมจะใช้คำสั่งของ hard op นะครับ radial array นะครับกด x เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งอันนี้ก็จะได้5จุดแล้วมาดูนะครับเห็นไหมครับวางได้พอดีเลยแต่ถ้าเราไม่ใช้ radial array เนี่ยเราลองเป็นสปินดูนะครับ5จุดได้เหมือนกันก็ใช้คำสั่งสปินได้เหมือนกันนะครับโอเคเมื่อเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยประเด็นคือที่ผมต้องทำแบบนี้ทำไมผมไม่ทำรูจาก geometry นะครับเพราะว่าตัวแบบเนี่ยตัวภาพ reference เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวดุมล้อเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถขึ้น geometry ได้ถ้าสมมุติผมขึ้นทำ geometry ตัวรูขึ้นมานะครับถ้าผมเลือกอย่างเงี้ยทำตัวนี้ใช่ไหมครับ
ผมกดเซอร์เคิลมันก็ทำเป็นรูขึ้นมา เห็นไหมฮะพอเป็นรูขึ้นมาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันใช้คำสั่งเนี่ยยากด้วยเพราะว่าตัวพื้นผิวมันมีการเคิร์ฟมาตรงนี้พอมันเคิร์ฟมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำรูยากกว่าปกตินะครับแล้วก็ไม่สามารถเลือกเฟสเนี่ยเลือกตรงนี้มาเลือกตรงนี้แล้วผมมาเลือกตรงเนี้ยผมลองทำแล้วมันออกมาดูไม่สมส่วนนะครับไม่สวยระยะห่างแต่ละรูไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นแบบล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีบูลีนเอานะครับง่ายที่สุดแล้วเรามาเก็บเส้นทีหลังผมใช้ฮาร์ดออฟนะครับบูลีนก่อนอย่าลืมก่อนบูลีนก๊อปมาด้วยเก็บเอาไว้แล้วก็บูลีนนะครับได้แล้วเสร็จแล้วเราก็แอปพลายไปนะครับตัวนี้ก็ปิดไปขั้นตอนนี้จะยากเพราะว่าเราต้องมีความรู้เรื่อง topology ในการเก็บเส้นนะครับไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถเก็บเส้นได้นะครับก่อนเก็บเส้นเรามาดูตัวรูอันเล็กรูอันเล็กผมเพิ่มไซลินเดอร์ขึ้นมาอันหนึ่งลดเหลือสัก8แล้วกันนะครับแล้วก็หมุนในแกน x นะครับแล้วผมก็ใช้วิธีสปินเหมือนเดิมมันก็จะเรียงตามจุดแบบเพอร์เฟกต์เลยเหมือนเดิมครับขยายสเกลในแกน y เพื่อให้เราสามารถเจาะช่องได้นะครับแล้วเราก็เจาะช่องนะครับแล้วก็แอปพลายบูลีนไปขั้นตอนนี้สำหรับการเก็บเส้นเนี่ยผมจะทำให้ดูแบบเร็วๆนะครับคือการเร่งสปีดนะครับโดยหลักๆคือเราต้องจำ vertice ของไซลินเดอร์เดิมให้ได้นะครับว่า vertice จุดเดิมมาอยู่ตรงไหนอย่างเช่นตรงนี้แล้วก็เลื่อนมันมานะครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะทำการ Copy Topology เนี่ย Geometry ตัวเนี้ยที่ผมทำการ Clean up เสร็จแล้วเนี่ยมาไว้ด้านหลังนะครับโดยเราเลือกพื้นที่เนี่ยให้ได้ตามนี้เลยลบมันไปก่อนนะครับโอเคเราเช็คดีๆนะครับตัวนี้เราจะไม่ลบตัวเบเวลตรงนี้นะครับเราเลือกเฟสด้านในพอแล้วก็ delete เฟสนะครับจากนั้นเราทำการลบตัวท่อนะครับเราเช็คให้ดีนะครับอย่าไปลบเกินเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยบางทีชอบลบเกินเนี่ยแล้วมันเชื่อมงานไม่ได้นะครับแล้วเราก็เซฟที่หนึ่งก่อนเสร็จแล้วเรามาทำการเลือกเฟสด้านนอกนะครับเฟสด้านนอกเนี่ยเราก็เลือกให้ได้หน้าเฟสตามจำนวนที่เราลบไปนะครับเสร็จแล้วกด Shift D เลื่อนมันมาในแกน Y นะครับจากนั้นเราจะทำการเชื่อมโดยการกด G B เพื่อมาที่จุด vertex แล้วก็ลากมาให้มัน snap กันนะครับแล้วผมกด3เพื่อที่จะเคลียร์นะครับเรามาดูพยายามเชื่อมจุดให้ได้นะครับแล้วเราก็เชื่อมเลือก edge loop 2 อันแล้วก็ bridge edge loop นะครับหลังจากเราบิดedge loop เสร็จแล้วเรามาเช็คอันนี้นิดนึงnormal ถ้ามันไม่ฟลิปมันอะไรก็เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาเพิ่มเราจะทำการเบเวลเพื่อทำ holding edge อีกรอบนะครับเราเช็คเราเลือกลูปให้มันได้ครบไอ้ตรงกลางยังไม่ต้องนะครับเราทำตรงนี้ก่อนแล้วเราลองเบเวลก่อนนะครับเวลาเบเวลเนี่ยเราเช็คด้วยว่ามัน
overlap หรือว่า overshoot หรือเปล่านะครับเสร็จเราใส่ซับเข้าไปนะครับแล้วก็ปิด wireframe เราก็จะได้รูสวยงามแล้วก็มาเช็คกับภาพ reference นะครับใช้ได้ครับดูตรงดูใกล้เคียงนะครับเสร็จเราก็ต้องมาเพิ่ม edge loop ด้านในเพิ่มสัก2 อันพอครับใส่ให้ครบทุกช่องนะครับตรงกลางก็ใส่ด้วยตรงกลางเนี่ยเราแค่เพิ่มลูปคัทแล้วก็ลากให้มันมาแค่นี้เพราะว่าเรามีเบเวลของเดิมอยู่แล้วเสร็จแล้วนะครับที่จำเป็นเลยเนี่ยเรามาดู topology ตัวนี้นะครับผมใช้ surface slide ลากจัดระเบียบให้มันดูสวยนะครับอันไหนที่มันชิดไปแล้วก็ลากมันออกมานะครับอย่างนี้อย่างนี้ส่วนถ้าใครไม่มีฟังก์ชัน Surface Slide ไม่ได้ใช้ Machine Tool เนี่ยเราก็อาจจะต้องลำบากนิดนึงอาจจะต้องกด GG เพื่อให้ตุด Vertice เนี่ยมันไล่ไปตามเส้นนะครับผมเลยแนะนำว่าให้ลงแอดออนไว้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากเราก็เช็คโดยการเปิดซับดีนะครับตรงนี้จะมีปัญหาหน่อยค่อยๆขยับจุด vertice ไปจนพวก pinching เนี่ยน้อยลงนะครับ
อันนี้ผมจะจัดคร่าวๆให้ดูนะครับพอเราจัด vertice ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเลือก vertice ที่ต้องการให้มันสมูทเนี่ยเพิ่มได้โดยการกดคลิกขวาเลือกมาที่ smooth vertice นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยให้ vertice เนี่ยมีระยะห่างเนี่ยพอที่จะเท่าๆกันนะครับเวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกรอบๆอย่าไปเลือกโดนเบเวลนะครับมันจะได้ไม่เพี้ยนแล้วก็สมูทแล้วเรากดดูผลลัพธ์นะครับผิวหน้าก็ดูโอเคกว่าตอนแรกเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะมาทำการโมเดลตัวน็อตกันนะครับซึ่งตัวน็อตเนี่ยจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมแล้วก็แค่เพิ่มเซอร์เคิลขึ้นมานะครับเปลี่ยนไปที่6นะครับเสร็จเราลากมาข้างๆก่อนสเกลนะครับแล้วก็ extrude เลือก vertice extrude มันขึ้นมาให้ได้กะเอานะครับให้ได้ประมาณนี้แล้วก็กด post fade ไปนะครับแล้วก็เลือก edge ด้านข้างนะครับรวมไปถึงข้างบนแค่นี้พอแล้วก็ bevel นะครับพอ bevel เสร็จเราก็เชื่อม vertice ขั้นตอนต่อมาไอตัวน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะวงกลมนะครับวิธีง่ายๆเราแค่เลือก edge loop ด้านล่างกด E กด S ออกมาอย่างนี้ประมาณนี้แล้วกด Circle นะครับแล้วก็หมุนหมุนให้ได้ประมาณนี้ Extrude ลงมาด้านล่างโอเคอย่างนี้นะครับแล้วก็ Extrude ลงมาด้านล่างอีกตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นเกียร์น็อตแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องโมเดลมันก็ได้นะครับCtrl F Split Fill อย่าลืมเลื่อนด้วยให้มันอยู่ตรงกลางนะครับประมาณนี้แล้วเราก็ทำการเพิ่ม holding edge นะครับขอบที่อยากให้คมก็ bevel นะครับก็เพิ่มแล้วก็กระจาย edge ให้มันเท่ากันแล้วก็ลองเพิ่มซับดีโอเคเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้แหละเสร็จวิธีการเอามันมาอยู่ตรงวงกลมเนี่ยเราเลือก edge loop ตรงนี้แล้วก็เอาเคอร์เซอร์มาอยู่ที่เฟสนะครับที่เคอร์เซอร์อยู่ที่เฟสตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมาตรงนี้นะครับกดไปที่เคอร์เซอร์ดูเคอร์เซอร์อย่างนี้เราก็จะได้แล้วแต่เราทำการหมุนก่อนนะครับกด Ctrl Apply Rotation แล้วก็ดู Cursor ได้แล้วเรียบร้อยมันก็จะมาอยู่ตรงกึ่งกลางเคอร์เซอร์พอดีเห็นไหมเวลาเราสเกลรูเนี่ยมันก็จะได้พอดีนะครับแล้วเราก็ทำการขยับให้มันเข้าไปเราก็จะได้น็อตดุมล้อเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็แค่สปินเหมือนเดิมนะครับ
แต่ผมจะใช้ radial array แทนผมเอา cursor มาที่ origin ก่อนนี้แล้วก็ move origin point เนี่ยของตัวนี้นะครับของ not มาที่ 3D cursor นะครับแล้วก็ผมก็กด Q radial array เรียบร้อยง่ายๆนะครับใช้ add on เสร็จก็แอปพลายไปเลยก็ได้ครับก็ลบตัวนี้ออกไปเราก็จะได้แล้วเป็น not ล้อนะครับก่อนที่ผมจะสอนการทำโลโก้ดุมล้อตรงกลางนะครับผมมีการทำโมเดลขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าโมเดลตัวเก่าอันนี้ของรอบที่แล้วที่ผ่านมานะครับตัวเก่าเนี่ยผมลืมไปว่าตรงดุมล้อเนี่ยมันต้องมีความคมนะครับไอ้ที่ตรงนูนนี่ออกมาเนี่ยผมเลยต้องทำการต่อเส้นใหม่นะครับอันนี้จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันไม่มีโฟล์มันโฟล์ได้ไม่ดีเท่ากับตัวนี้นะครับผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูจะเห็นได้ชัดนะครับโฟล์ของตัวนี้เนี่ยมี holding edge ตรงนี้ช่วยเพื่อทำให้ขอบมันคมจะเห็นได้ชัดว่าคมกว่าแล้วก็มีการปรับขอบด้านนอกให้ดูใกล้เคียงกับภาพ reference นะครับรวมไปถึงมีการปรับขนาดของก้านปรับแต่งใหม่ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วถ้าเราทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยดูแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้เนี่ยครับแบ็กอัพที่เราแบ็กอัพเอาไว้ก่อนหน้านี้อันนี้คือข้อดีนะครับเราต้องแบ็กอัพไว้เสมอนะครับอย่างเช่นผมทำตัวนี้เสร็จแล้วแบ็กอัพตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เปิดให้ดูตัวนี้ยังไม่ได้เจาะรูยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากผมก็แบ็กอัพตัวนี้เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นสเต็ปไปเรื่อยๆเราแบ็กอัพไปแล้วเราก็อุ่นใจแล้วว่าถ้าเราทำพลาดเรายังมีชิ้นงานให้ย้อนกลับไปแก้ไขได้โอเคในการทำโลโก้ตรงกลางนี่นะครับภาพ reference จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ผมจะใช้ไฟล์โลโก้ที่เตรียมเอาไว้แล้วผมจะ import ไฟล์ svg เข้ามานะครับอันนี้นะครับที่ผมทำไปแล้วคือสามารถเอาโลโก้ของ Barbus เนี่ยไปเข้าโปรแกรม Illustrator แล้วก็ draft โลโก้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ import เข้ามาพอ import เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเราปิดอันนี้ไปก่อน2อันนี้ไปก่อนแล้วก็มาดูตัวโลโก้ที่ import เข้ามามันจะเป็น curve เราก็ต้องคลิกขวาแล้วก็ convert to mesh นะครับเราก็จะได้แล้วในการจะทำโลโก้ตรงกลางเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอเกี่ยวกับ Text 3 Topology ได้นะครับเพราะว่าผมจะใช้หลักการเดียวกันเลยขั้นแรกผมก็ต้อง clean ก่อนเลือก limited dissolve ได้นะครับมันก็จะเหลือแค่นี้ขั้นตอนต่อมาเราก็มาดูเราเชื่อมเอทที่เชื่อมได้ก่อนนะครับ
ตัวนี้ผมจะเบเวลให้มันมี2อันด้วยเพื่อที่จะทำลูกคัดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคถ้ายังจำกันได้เนี่ยผมจะบอกว่าให้นับ vertice นะครับให้เท่ากันเพื่อที่จะทำการต่อเส้นนะครับเราต่อเส้นแล้วก็มานับตรงนี้ผมจะเริ่มต่อเส้นณตรงนี้นะครับประมาณนี้ผมกำหนดไว้ก่อนว่าจะเอาจุดไหนต่อนะครับตรงนี้ก็มาต่อตรงนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้ก็ให้จุดใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วก็มาดูเราก็จะรู้ได้แล้วว่าเราจะลบเพจตัวไหนไปบ้างนะครับโอเคแล้วก็นับตรงนี้จะมีอยู่8นะครับส่วนตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด16เราก็ต้องลบไป8มาดูครับ2เราลบไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เลือก vertice ทั้งหมดนะครับมาที่ add on loop tool นะครับแล้วกด space มันก็จะเฉลี่ยให้เรียบร้อยเราจะเลื่อนมันมาหน่อยเราก็เชื่อมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มี8เหมือนกันเราก็ลบนะครับตรงนี้18ก็ลบไป10ก็เลือก Edge ทั้งหมดเลือก vertice ทั้งหมดแล้วกด space นะครับก็จะได้แล้วก็ต่อเหมือนเดิมครับอันนี้ผมใช้ Machine Tools นะครับในการเชื่อมเส้นผมแค่เลือก2อันกด1มันก็จะเชื่อมให้แล้วง่ายกว่านะครับเร็วกว่าใช้ Blender ปกติ Blender ปกติผมเนี่ยลืมไปแล้วมันใช้ปุ่มอะไรแต่ว่าผมจำได้ว่ามันต้องกดหลายปุ่มมันก็เลยช้ากว่านะครับน่าจะกด F น่าจะกดเดียวคือ F หรือสักอย่างเนี่ยแหละแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ทันใจผมนะครับมันก็ใช้ add on ดีกว่ามาถึงตรงนี้แล้วเราก็จัด
ดเรียงให้มันดูสวยงามนะครับขั้นตอนต่อมาผมจะเพิ่มเฟสก่อนแล้วเราก็ได้แล้วเราก็เพิ่ม Edge Loop เท่าที่จำเป็นเห็นไหมมันก็จะอันเนี้ยคือความหมายของ Edge Flow นะครับที่ผมเน้นย้ำเสมอในเรื่องของ Topology นะครับคนที่ทำงานกับ Subdivision Modifier เนี่ยคุณต้องให้ความสำคัญกับ Edge Flow มากๆนะครับเพราะถ้าเรา เดิน Edge Flow ไม่ดีเนี่ยแทนที่มันจะไปอย่างนี้มันอาจจะวนเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับตรงจุดนี้นะครับในวิธีการเดินของเราเนี่ยมันจะมีผลนะครับแล้วก็เฉลี่ยเส้นให้เท่ากันเสร็จแล้วเลือกทั้งหมดเปลี่ยนชื่อเป็นโลโก้ก่อนละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับทำแบ็กอัพเอาไว้เป็นเบสไว้ก่อนเรามาที่ Phase Mode นะครับกด Inset ความหนาก็ประมาณนี้เราย้อนกลับมาดูนะครับเราจะทำการ extrude ให้มันบุ๋มลงไปนะครับเราก็มาดูประมาณนี้อันนี้ที่เราจะ extrude ลงไปเสร็จแล้วเฟสด้านในนะครับก็ลองใช้ Ctrl F Grid Fill ได้โอเคเราก็จะได้พื้นที่แล้วขั้นตอนต่อมาเนี่ยดูให้ดีๆนะครับเราต้องต่อเฟสให้ได้เป็นวงกลมอย่างนี้ขั้นแรกเราเลือก Edge Loop ด้านนอกนะครับแล้วมาดูจำนวน Vertices มี62โอเค62คุณมี2 option นะครับคุณสามารถเอา Circle ขึ้นมาได้เลยแล้วก็เลือกไปที่เปลี่ยนไปที่62นะครับจากนั้นนะครับCircle อยู่ข้างนอกนะครับจากนั้นสเกลมันลงมาแล้วก็ G X ให้โลโก้ตัวนี้อยู่ประมาณกลางๆเสร็จผมจะทำให้ดูนะครับวิธีนี้เลือก Edge Loop 2 อันแล้วก็คลิกขวา Bridge มาที่ Edge Mode แล้วก็ Bridge Edge Loop นะครับหรือว่าปิดอันนี้ก็ได้นะครับโอเคอันนี้เกือบได้แล้วเราจะเห็นปัญหานะครับถ้าเราเอาวงกลมมา Bridge Edge Loop อย่างเงี้ยบางเส้นเนี่ยมัน overshoot เพราะว่ามันไม่สามารถหามุมที่จะต่อได้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะเอาเพลนขึ้นมานะครับแล้วก็กด delete only face เพื่อที่จะเอาเป็นกรอบขึ้นมาก่อนพอเราได้เป็นกรอบขึ้นมาเดี๋ยวดูนะครับ
เรามาดูตรงนี้เราเลือก edge ดูตรงขอบมุมนะครับผมจะตัดแค่ตรงนี้อันนี้ขอบมุมจะมาเชื่อมตรงนี้นะครับเรามาดู word 15 เราจะเชื่อม15 word แล้วก็มาที่เส้นด้านบนนะครับ15เราต้องลบ2ออกไปเพราะว่านี้มันมี word แล้วมี vertex แล้วอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ Ctrl R นะครับใส่ไป13เสร็จแล้วก็มาเลือกให้ได้30เรียบร้อยแล้วก็กด bridge edge loops นะครับเห็นมาได้แล้วเราก็มาทำด้านล่างอีกทีหนึ่งด้านล่างก็เลือกให้ได้10อันนี้น่าจะแค่14นะครับด้านล่างก็มานะครับที่ตัวนี้ก็ใส่ไป12อันนี้14โอเคแล้วก็เลือกอันนี้มาที่ Edge Mode แล้วก็ Bridge มันนะครับเสร็จแล้วเราจะมา Bridge ข้างๆตัวข้างๆเนี่ยก็เลือก Loop ได้เลยอันนี้17เราก็เพิ่มไปเป็น15แล้วเราก็เลือกนะครับแล้วก็ bridge มันนะครับตัวไหนที่ overshoot เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาจัดเส้นกันได้ใหม่หรือว่าเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ชิดกันเกินไปนะครับผมมาที่ตรงนี้ผมก็เลือกดูอันนี้13ผมต้องถ้าอันนี้เป็น13ด้านนอกก็ต้องใส่ไป11แล้วเรามาเลือกทีนะครับแล้วก็ลอง bridge ดูนะครับเห็นไหมมันสวยขึ้นแล้วอันนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ถ้าเราอยากให้มันสวยนะครับแล้วก็อันนี้มีทั้งหมด8โอเคแล้วเราก็ขยับ vertex ให้มันเรียงให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วก็มาดูนะครับตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้มีอยู่18เราก็ใส่ไป16นะครับแล้วก็ bridge มันนะครับได้แล้วขั้นตอนต่อมาผมจะทำแบบนี้สเกลมันลงมาหน่อยแล้วก็ ES เพื่อ extrude มันออกมานะครับเดี๋ยวผมลองตรงนี้ก่อนแล้วก็ circle หรือถ้าไม่ได้เรา circle มันเลยก็ได้โอเคแล้วก็กด X
ได้กด G แล้วกด X นะครับเพื่อขยับมันจะเป็นแบบนี้เมื่อเราได้แล้วเราแบ็กอัพตัวที่2นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาเราจะมาดูโลโก้ตัวนี้จะมีบุ๋มตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็เท่ากับว่าเราจะ extrude อย่างนี้นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็เลือกเฟสทั้งหมด extrude มันลงมานะครับในแกน Z เราก็จะได้โลโก้แล้วหลังจากนั้นด้านล่างเนี่ยเรามาลบก่อนนะครับเพราะว่าเราจะปรับ topology ใหม่ให้มันสวยขึ้นเราสามารถใช้เป็น Git Fill ได้เลยแล้วก็ปรับจะได้แบบนี้ละก็จะสวยกว่าเมื่อกี้แล้วก็ทำ holding edge นะครับเราเบเวลเลือก2 segment นะครับปรับค่าให้มันเป็นเลขตัวเดียวสักหน่อยจะได้สวยๆแล้วก็จะได้แล้วตรงนี้ลูปตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผมเดินลูปไว้ดีมันเลือกได้ง่ายนะครับเราก็จะทำให้มันบุ๋มลงไปนะครับกด E extrude ลงแกน Z นะครับเสร็จแล้วมาเลือกเฟสตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมทดลองก่อนกด select เสร็จเลือกเป็น select boundary loop ก็จะได้แบบนี้เทคนิคนะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกทีละเส้นอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอขยายให้มันใหญ่หน่อยจะได้ทำงานง่ายๆเราเลือกเฟสนะครับให้มันได้ลูปเวลาเราจะเลือกลูปมันนะครับเราต้องคลิกที่ตรงนี้นะครับที่เส้นเนี่ยถ้าเราคลิกตรงนี้ไม่ได้นะครับคลิกตรงนี้มันหมายความว่าเราจะเลือกลูปตรงนี้นะครับอันนี้ถ้าเราอยากให้มันไปทางเนี้ยเราต้องเลือกนี้เส้นตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมาที่ select loop ตัวนี้แล้วก็มาที่ edge mode control B นะครับเพื่อ bevel แล้วเราลองใส่ subdivision ดูนะครับตัวนี้ผมจะไม่ทำให้ตรงขอบมันคมแบบตามในตัวอย่างนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเล็กอยู่แล้วเวลาเรามองไกลๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่นะครับโอเคเมื่อเราได้โลโก้แล้วเราก็หมุนมาให้มันอยู่ในแกน Z ให้มันเป็น90องศาอย่างนี้แล้วก็เราก็เปิดนี่ขึ้นมาเราขยายนะครับก็ปรับตำแหน่งนะครับแล้วก็
แล้วเราก็ได้โลโก้สวยๆและเป็น Geometry จริงๆนะครับส่วนถ้าใครที่ไม่อยากใช้ Geometry จริงๆก็ใช้เป็น normal map ได้เลยง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลาแต่อันนี้ผมสอนให้ทุกคนได้ดูจะได้นำไปปรับใช้กับงานอื่นๆนะครับเวลาเราอยากจะเพิ่มดีเทลลงไปเนี่ยเราต้องรู้วิธีการทำ topology นะครับพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำดีเทลเล็กๆนี้ได้แบบง่ายและอาจจะเสียเวลานิดหน่อยแต่เรารู้คอนเซ็ปต์มันหมดแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปก็จะคล้ายๆแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีความโค้งหน่อยถ้าใครอยากปรับก็ปรับได้ก็ใช้ proportional editing นะครับที่ผมเคยสอนไปกดตัวเนี้ยเลือกสักอันหนึ่งหรือเลือกผมเลือกสักอันหนึ่งก็น่าจะได้แล้วกด G กด Y ให้มันขึ้นมานิดนึงให้ดูมีเคิร์ฟนิดนึงประมาณนี้ก็จะเป็นโลโก้บาบัสแล้วนะครับง่ายมากครับไม่มีอะไรยากทำตามวิดีโอผมดูศึกษาไปเรื่อยๆก็ทำได้เหมือนกันก่อนจะเอามูฟมันออกมาเหมือนเดิมครับแบ็กอัพไว้เสมอเผื่อเราเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วอยากจะกลับไปเป็นเรียบๆเหมือนเดิมเราก็แค่เอาไฟล์เก่ามันขึ้นมาทำต่อแค่นั้นในการปั้นยางรถยนต์นะครับผมจะนำแพทเทิร์นที่หามาได้จาก Google โดยแพทเทิร์นที่ผมเลือก Copy นะครับผมจะเลือกเป็นแพทเทิร์นตัวกลางตัวนี้ซึ่งเวลาเราดราฟแพทเทิร์นเราโยนเข้าโปรแกรม Elast หรือโปรแกรมทำเวกเตอร์อะไรก็ได้นะครับหรือจะเป็น Photoshop ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็นพวกโปรแกรมเวกเตอร์เพราะว่าเราจะเซฟออกมาเป็น SVG ไฟล์แล้วก็ Import เข้า Blender เลยนะครับโดยเวลาเรา draft เนี่ยเราต้องคำนึงถึงจุดตัดเสมอเพราะว่าเราจะใช้array modifier ในการ copy จำนวนขึ้นมานะครับถ้าอย่างเป็นตัวนี้เนี่ยผมก็จะตัดแบ่งตรงนี้นะครับแบ่งตรงนี้อันนี้คือจุดตัดเราทำครึ่งซ้ายก่อนทำจุดตัดอยู่ตรงนี้ลากเส้นให้มันมาตัดตรงนี้แล้วก็เส้นด้านล่างเนี่ยเราก็ตัดตรงนี้นะครับแค่นี้มันก็จะเกือบต่อกันได้แล้วเสร็จแล้วค่อย copy มาไว้ด้านข้างเวลาเรา import เข้ามาอันนี้คือผม import เข้ามาแล้วก็มีการแก้เส้นนิดหน่อยนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมดราฟตามลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็แก้ topology นะครับเชื่อม vertice เพิ่ม edge loop อะไรพวกนี้ให้เสร็จก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับอันนี้พอผมเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยด้านข้างเนี่ยผมจะทำเป็นแก้มยางนะครับไอ้ตรงเนี้ยอันนี้คือแก้มยางผมก็ต้อง extrude มันออกมาไม่ต้องเยอะนะครับสำหรับยางรถยนต์ของโปรเจกต์ตัวนี้มันจะเป็นขอบบางจะเป็นขอบประมาณสัก20หรือ22เนี่ยเราก็ให้มันบางๆแล้วกันมันจะดูสวยนะครับเป็นพวกสไตล์รถสปอร์ตขอบมันจะใหญ่นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเฟสที่มันจะต้องยุบลงไปก็เลือกให้ได้ตามนี้แล้วก็ extrude มันลงมาพอ extrude มันลงมานะครับมันจะมีเฟสส่วนเกินอย่างเงี้ยอันนี้ผมลบไปเรียบร้อยแล้วเฟสส่วนเกินมันจะมาอย่างนี้ก็ให้ลบทิ้งไปนะครับให้เหลือเพียงเท่านี้และเราต้องเทสด้วยการเพิ่ม array modifier
เราจะให้มันต่อกันในแกน y นะครับแล้วเราก็ลากมันลงมาเราเปิด wireframe mode จะได้เห็นนะครับค่อยๆลากมันลงมากด merge นะครับ merge เราก็เราลองเซตค่าดูให้มันอยู่ต่ำๆเข้าไว้นะครับนี่มันก็จะ merge กันได้แล้วเรามาเช็คตรงจุดตัดที่เราวาง vertices เอาไว้ถ้าขอบด้านบนด้านล่างเนี่ยผมเอาให้ดูจุดตัดเนี่ยมันควรจะอยู่เท่ากันคือเป็นในระนาบเดียวกันอย่างนี้เห็นไหมครับผมทำจุดตัดให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเหลื่อมกันบ้างแต่ว่าพยายามให้ใกล้เพราะเวลาเราใช้ array modifier แล้วก็กด merge แล้วก็ปรับค่าตรง distance ตรงเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัตินะครับเราก็เพิ่มเราเพิ่มไปสัก40อันนี้คือได้แล้วประมาณ40พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูตรงนี้ดีกว่าประมาณ40เราก็เพิ่ม geometry ให้มันนะครับผมเพิ่ม subdivision ลากขึ้นมาข้างบนกดเป็น simple เพิ่มสัก1พอนะครับพอเราเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับผมจะให้มันแรปมาอย่างนี้ให้แก้มยางเนี่ยมันไหลลงมาข้างล่างตรงนี้เราก็เพิ่ม modifier deform curve แล้วก็มาเลือก curve object เป็นตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปแล้วก็ทำการปรับนะครับแต่ตัวนี้มันจะฟลิปอยู่เราก็จับหมุนองศาให้มันหันหน้าขึ้นมาใหม่แล้วก็ขยายให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับให้แก้มยางมันลงมาอย่างนี้นะครับประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้ไว้ก่อนเสร็จเมื่อเราdeform ตาม curve มาแล้วเนี่ยเราจะทำการหมุนเพื่อประกบให้มันเป็นยางนะครับประกบในวงกลมให้เป็นยางวิธีการทำคือเราเพิ่ม modifier deform แล้วก็มาเลือกที่ simple deform นะครับตัว origin เนี่ยให้เราทำการเพิ่ม empty ขึ้นมาอันหนึ่งจะเป็นอันไหนก็ได้เป็น plane เป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยผมต้องปรับ rotation นะครับเราจะใช้ empty เป็นแกนในการหมุนนะครับอันนี้เราก็กลับมาที่ตัวนี้ origin เลือกเป็น empty อันนี้หมุน360องศาไว้ก่อนนะครับให้ได้รอบหนึ่งแล้วกดลองเลือกดูต้องมาที่เบนด้วยนะครับในแกน y นี่ได้ละเสร็จแล้วหมุน360องศาเนี่ยมันไม่ประกบมากพอเราสามารถเพิ่มได้400อย่างนี้นะครับเป็น400แล้วเราก็ค่อยๆปรับจูนนะครับให้มันใกล้เคียงมากที่สุดค่อยปรับอย่างนี้นะครับ
ตรงแองเกิลตัวเนี้ยถ้าเราลากเมาส์เนี่ยมันจะสุดแค่360องศาเราต้องใส่ค่าลงไปเองมันถึงจะใช้ได้ผมคิดว่าอันนี้น่าจะใช้ได้แล้วเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะได้ยางหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นผมกลับมาไฟล์ตัวนี้ผมปรับตั้งค่าอะไรไว้เรียบร้อยเกือบหมดแล้วขั้นตอนต่อมาเราทำการ apply modifier นะครับเพิ่ม backup มาก่อนอันหนึ่งลากขึ้นมาข้างบน apply เวลาเรา apply modifier เราต้องดู stacking นะครับว่าเราต้อง apply ตัวไหนครับโดยปกติเราจะ apply ตั้งแต่ด้านบน subdivision คือผมเพิ่ม geometry เพื่อให้มัน deform ได้ดีขึ้นนะครับถ้าไม่ได้ใส่ geometry เข้าไปเนี่ยมันจะ deform ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ครับนี่คือไม่ได้เพิ่ม geometry ลงไปนะครับเราอาจจะใช้อันนี้ก็ได้แต่ว่าเราเพิ่มไปก่อนแล้วกันให้มี geometry ในการทำงานมากขึ้นเรา apply ก็ apply array apply curve apply simple deform เราก็จะได้เป็นตัวนี้แล้วนะครับเรียบร้อยเสร็จสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องเช็คอันดับแรกเช็ค normal เห็นไหมครับมันสลับกันเราก็ shift n flip มันออกมานะครับเสร็จในส่วนขั้นตอนนี้เนี่ยผมใช้คำสั่งของ Machine Tool ในการ clean up พวก vertices ที่มันซ้อนทับกันโดยกดแค่3เนี่ยมันจะ clean ในส่วนที่เกิดแต่ว่ามันจะมีบางส่วนอย่างนี้เห็นไหมครับ vertices ไม่ต่อกันมันอาจจะเป็นที่ตอนที่เรา deform เนี่ย vertices มีการขยับไปมาอันเนี้ยเราต้องมานั่งต่อเองซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนี่เราแค่เชื่อมต่อให้เสร็จให้หมดเวลาเชื่อมนะครับก็ให้มันเรียงไปตามเรียงไปตาม edge ที่คิดว่ามันเนี่ยเป็น flow เดียวกันครับกด3เช็คไปเรื่อยๆส่วนถ้าใครไม่มี Machine Tool เนี่ยการเช็คก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับซึ่งในโปรแกรม Blender เดิมน่าจะมีคำสั่งเช็คอยู่แต่ว่าผมแทบไม่ได้ใช้แล้วเลยจำไม่ได้ผมได้ปกติผมใช้กด Machine Tool กด3เช็คอย่างเดียว Clean Up เนี่ยcleanเขามันง่ายกว่าอันนี้มันก็จะเหลือแค่ตัวเป็น Manifold นี่ครับ Manifold Edge File หมายถึงว่าไอ้ Edge ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกปิดให้มันเป็นอ็อบเจกต์ที่สมบูรณ์นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราปล่อยอย่างนี้อยู่แล้วพอเรา clean up ทุกอย่างเรียบร้อยเราก็มา subdivide อีกรอบหนึ่งนะครับ subdivide เพื่อให้มัน smooth กด shade smooth ด้วยปิด wireframe ไปจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีการดึงไปมาเพราะว่าผมไม่ได้เพิ่ม supporting edge ลงไปนะครับที่ผมไม่เพิ่มเพราะว่าถ้ายิ่งเพิ่มไปมันจะเพิ่มโปรเซสในการ clean up มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าอยากจะเพิ่มก็เลือก
Sharp Edge นะครับติ๊กอันนี้ออกนะครับแล้วก็อันนี้เอาออกไปอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้แล้วก็อันนี้ผมจะเบเวลแค่เซกเมนต์เดียวพอนะครับนี่นะครับเบเวลเซกเมนต์เดียวพอปรับลูปไซส์เลือกออกอีกเป็นอาร์คนะครับเชฟอันเนี้ยเซกเมนต์เดียวไม่มีผลอยู่แล้วมันก็ 0.5 เหมือนเดิมได้แค่นี้เราก็จะมี supporting edge นิดเวลาเราเปิด subdivision มันก็จะดูดีขึ้นอันนี้ก็ได้แล้วเป็นยางแต่ว่ายางตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ให้มันดีให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นซึ่งยางปกติทั่วไปมันจะมีเคอร์ฟตรงนี้นะครับมันจะไม่ตรงแดวอย่างนี้มันจะบางยางทั่วไปมันจะมีเคอร์ฟลงมาขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะใช้ Hard Off มาที่ Add Modifier แล้วกด Lactize นะครับมันก็จะสร้างกรอบมาให้เองเลยถ้าเราไม่ได้ใช้ Hard Off เนี่ยเราต้องมาเพิ่มอย่างนี้แทนแล้วก็มาขยับขยายแล้วก็มาใช้มาเพิ่ม Modifier แล้วก็ Object เนี่ยเราก็ต้องมาอ้างอิงกับ Lactize นะครับอันเนี้ย Hard Off คลิกเดียวจบง่ายกว่านะครับผมถึงเชียร์ให้ใช้ Add-on เพื่อให้ Workflow เรารวดเร็วยิ่งขึ้นมันไม่ได้หมายการใช้ Add-on ไม่ได้หมายความว่าเราโกงเพียงแค่ว่าเราทำให้โปรเซสมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับความรู้เราก็ต้องศึกษายิ่งเป็น Topology เนี่ยไม่ว่า Add-on ตัวไหนเนี่ยก็ช่วยไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่มีพื้นฐานนะครับเสร็จแล้วเรามาที่ Lactize 2ตัวนี้เราเพิ่มตรง Resolution UVW นะครับเพิ่มให้เป็นอย่างละ6แล้วเรามาตรงนี้นะครับเลือกอันนี้ต้องทำทีละข้างเพราะว่าเวลาผมลองสเกลเนี่ยทำ2ข้างพร้อมกันมันออกมาดูไม่ดีนะครับแล้วกด S แล้วก็จุด97เห็นไหมครับมันก็จะมีเคอร์ฟนิดหนึ่งตรงนี้นะครับด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับเลือกจุดให้หมดเลือกแค่รอบๆก็พอนะครับS จุด97ก็จะได้แล้วนะครับนี่ก็จะได้ยางพร้อมเอาไปประกอบกับล้อแม็กซ์ที่เราโมเดลไว้ก่อนหน้านะครับอันนี้คือจะเป็นยางอันนี้คือผมปรับจูนอย่างดีแล้วผมทำขึ้นมาก่อนอันแรกเพราะว่าผมจะได้รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนที่ตรงไหนอันนี้คือการทำขึ้นใหม่รอบซึ่งตัวที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าเพราะว่าผมต้องไปเสียเวลาปรับให้มันดีมากที่สุดนะครับอันนี้คืออันเนี้ยโมเดลสุดท้ายละที่ผมจะเอาไปใช้นะครับพอเราเอายางเข้ามาประกอบกับตัวล้อแม็กซ์เนี่ยเราก็สเกลให้มันฟิตพอดีนะครับให้มันประกบได้พอดีกับล้อแม็กซ์อาจจะมีช่องว่างนิดนึงนะครับให้มันดูสมจริงขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมตัวสีเนี่ยมันต่างกันเนี่ยเปิดยังไงง่ายๆเรามาที่มุมขวาบนนะครับ Shading ตัวนี้เนี่ยเราเลือกเป็น Random นะครับถ้าปกติมันจะติ๊กอยู่ที่ไม่ Object ก็ Material นะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นสีเนี่ยเราก็กด Random มันก็จะแยกชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนต่อมานะครับ
ผมก็จะเพิ่มคอลเลกชันแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเรนเดอร์เราจะมาเรนเดอร์กันแหละอันนี้ผมจะทำให้มันง่ายแล้วกันเพราะว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็ปาไปเกือบ2ชั่วโมงแล้วมันจะเสียเวลาเกินไปนะครับเราชิป A เลือกเพลนขึ้นมาเพื่อจะทำพื้นเอาลงมาไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ขยายครับให้มันคุมเสร็จเราทำการเพิ่มกล้องนะครับผมจะใช้เป็นของ Machine Tool เนี่ยแหละใช้คำสั่งลัดมันง่ายกว่าเร็วกว่าอันนี้ได้ละเวลาเพิ่มกล้องปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะอยู่อย่างนี้มันจะไม่ซูมเอามาให้แบบว่าตามวิวพอร์ตเนี่ยแต่ถ้าเราใช้ Smart View Cam เนี่ยเวลาเราเพิ่มนะครับเวลาเราเพิ่มก็จะได้เลยมันก็จะมาอยู่ที่วิวพอร์ตที่มุมมองที่เราต้องการเลยอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นจาก Perspective เป็น Auto Graphic นะครับแล้วก็ปรับสเกลให้มันออกมานะครับเวลาเรา Composition เนี่ยเราก็อย่าไปวางมันตรงกลางนะครับมันจะดูไม่ค่อยมีอะไรเราวางอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันหันไปทางนี้เราก็เลือกอันนี้ให้มันมี empty space นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ข้อความอะไรเพิ่มก็ได้นะครับเสร็จมาที่ render engine ตัวนี้ผมใช้เป็นยังเป็นเวอร์ชัน 4.1 อยู่เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยถ้าพวกแอดออนเขาอัปเดตรองรับ 4.2 แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ EV Next ดูนะครับมาเรนเดอร์ให้ดูว่ามันเทียบเท่ากับ Cycle ได้ไหมนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนก่อนแล้วก็เป็น GPU Max Sample ของ Viewport 250 พอนะครับของ Render ก็เหมือนกัน 250 นะครับตัว Denoise เนี่ยใครใช้ RTX ก็เปลี่ยนเป็น Optic นะครับหรือถ้าเรา Denoise ออกมาแล้วงานดีเทลมันหายเนี่ยเราติ๊กออกไปก่อนก็ได้แล้วเราค่อยไป Post Processing ในโปรแกรม Photoshop ได้นะครับต่อมานะครับตัวนี้เนี่ย Format ผมเลือกเป็น 200% นะครับ Color Depth เป็น 16 ตัวไฟล์ Format เป็น PNG ก็ได้เป็น TIFF ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งานอะไรอื่นต่อนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาที่Render Mode นะครับ Preview ตัวนี้ Render Preview ตัวนี้นะครับไปที่ Shader Editor ไปที่ World กด Ctrl T นะครับถ้ากด Ctrl T ไม่ขึ้นเราก็มาเลือกเพิ่ม Add-on นะครับ Node Wrangler นะครับเสิร์ชไป Node Wrangler กดติ๊กถูกจบนะครับแล้วก็มาที่ HDRI ผมก็จะใช้เป็นของนี่ Material Works จะมีแถม HDRI มาให้นะครับใส่เป็นอันไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรให้มันมีแสงเข้ามาก่อนแล้วก็ตัว Material ผมก็ใช้ของ Material Works นะครับผมช่วงนี้ผมไม่ได้ทำ Material เองแล้วเพราะว่ามันเสียเวลานะครับอย่างที่เรารู้กันผมจะบอกหมดว่าผมใช้อะไรผมทำอันไหนเองผมบอกหมดทุกอย่างนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนแล้วกันของ Sanctus ผมใช้ Material System อยู่2เจ้าคือ Sanctus Library กับ Material Works นะครับตัวยางเนี่ยเรามาดูเป็นSynthetics แล้วมาที่ Rubber ผม Apply Material ให้ดูอันนี้คือยางของ Sanctus Library ผมมาปรับสเกลเล่นกับสเกลหน่อยก็จะได้แบบนี้ของ Sanctus Library เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ procedural นะครับ texture หมายถึงว่าเขาต่อโหนดผมเปิดให้ดู
เขาต่อโหนดนี่ต่อเองนะครับไอตัวนี้เนี่ยไอตัวหน้าต่างตรงเนี้ยคือ add on node preview นะครับไปซื้อมาลงกันได้เราจะเห็นว่า texture มันเป็นยังไงอันนี้เขาจะไม่มีต่อเป็น image texture เข้ามานะครับตัวผิวยางมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็สามารถปรับได้อันนี้คือไม่เอาไอตัวอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นพวกยางที่แบบว่ามีโดนกัดโดนอะไรเงี้ยเราก็ปรับได้ไม่เอาอย่างนี้เกรนก็น่าจะคล้ายๆกับ noise นะครับให้มันมีเกรนให้มันมีแบบเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับสเกลก็ปรับได้อิสระคือมันเป็น procedural material เนี่ยเราคล้ายๆกับเป็นเวกเตอร์นะครับคือไม่ว่าจะ resolution ขนาดไหนเนี่ยคุณภาพเท่าเดิมโอเคอันนี้คือของ Sanctus แต่ถ้าเป็นของ Material Works ดูนะครับคุณภาพมันจะต่างกันยังไงผมเปลี่ยนเป็น Rubber Tile นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้เนี่ยจะเป็น Image Texture ขนาด 4K เขาจะมีให้เลือกทั้ง1K 2K แล้วก็ 4K นะครับอันเนี้ย Adjustment 4K มี 1K กับ 4K ให้เลือกใช้ตามสะดวกเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอย่างสเกลเราอาจจะปรับเป็น 10เห็นไหมครับ texture เนี่ยมันจะดูสมจริงกว่าเพราะว่าเขาใช้ image texture ที่ลอกแบบมาจากพื้นผิวของงาน hard surface จริงๆมันก็เลยจะดูดีกว่าของ Sanctus นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาดีกว่าทุกอย่างของ Sanctus บางอย่างก็ดีกว่าผมเลยต้องมี Material System 2 อันซึ่งอนาคตอาจจะซื้อเพิ่มเป็นของเจ้าอื่นนะครับเราก็ต้องค่อยๆดูเข้าไปนะครับเราเพิ่ม Material ของยางไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของแก้มยางที่มันมีดีเทลเนี่ยผมไม่ใส่นะครับเอาไว้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันผมจะมาสอนใส่นะครับตัวพื้นผมก็จะใช้เป็น Composite Floor นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับกด Apply Scale ตัวพื้นมันก็จะปรับค่าสเกลใหม่ให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมาเรามาใช้มาดู Material ของตัวก้านเนี่ยตัวก้านเราลองเลือกเป็นโค้ดไทเทเนียมดูนะครับเห็นไหมครับโค้ดไทเทเนียมงานที่ออกมาพื้นผิวเนี่ยก็จะดูดีอ่ะผมว่าของ Material Works เนี่ยเขาโฟกัสไปที่พวกงาน Hard Surface อย่างเช่นงานไซไฟงานปั้นรถอะไรอย่างเงี้ยคือ Material เขาผมว่าในบางอย่างอ่ะมันดูโอเคส่วนโลโก้ดุมล้อตรงกลางเนี่ยก็ใช้เป็นโค้ดไทเทเนียมเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ Shader Plus ให้ดูนะครับผมเพิ่ม Material นี้ขึ้นมาแล้วก็ Shader Plus ตัวนี้ Base ผมใช้เป็น Principal Preset Thin Film เป็น Default นะครับผมลบ DSF อันเก่าออกแล้วก็ใช้ตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีคล้ายๆเป็นงานแนวแบบว่าไทเทเนียมแล้วซึ่งไอ Shader Plus ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแอดออนที่แบบว่าผมคิดว่าเหมาะกับสาย Hard Surface สายปั้นรถสายเล่นแก้วอย่างเงี้ยเพราะว่าตัว Principal Preset เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ
caustic dispersion อย่างเงี้ยจะเป็นเกี่ยวกับการสะท้อนของแสงนะครับต่อมุมกระทบเนี่ยซึ่งไอ้ BDSF เนี่ยเราสามารถเอาไปต่อกับmaterial ตัวอื่นที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้ได้เห็นไหมฮะอันนี้มันก็คล้ายๆกับเป็นงานไทเทเนียมที่แบบว่าเหมือนแบบโดนเผาไฟอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นเป็นสีลุ้งอย่างนี้นะครับนี่เราก็ปรับได้เป็นเมทัลลิกอย่างนี้ฮะปรับเป็นเมทัลลิกแล้วก็ปรับค่าตัวโลกเนสหน่อยนะครับเราก็จะได้ละสมจริงดูเหมือนจริงสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองนะครับนี่เลยเราสามารถลองใช้กับนี่ก็ได้มันก็จะดูสวยขึ้นนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ลองกด render image ดูนะครับเราก็จะได้ผลงานสุดท้ายมาแล้วเป็นล้อแม็กซ์พร้อมยางพร้อมดุมล้อเอาไปใช้งานต่อได้กับโปรเจกต์อื่นๆคือเราสามารถเซฟเป็นแนวคิชแบ็กได้เลยเซฟเป็นโปรเจกต์ไฟล์เวลาเราปั้นรถเนี่ยเราก็ยกไปทั้งล้อเลยเอาไปใส่กับโปรเจกต์อื่นนะครับเวลาเราฝึกเนี่ยเราพยายามอย่าไปทำโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่ามันจะเสียเวลาเยอะเราเน้นพวกคิชแบ็กเนี่ยแล้วก็ค่อยๆอัพสกิลตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราสามารถไปหาคอร์สลงได้เราก็จะเข้าใจเกี่ยวกับโทโปโลจีการเรนเดอร์การจัดแสงอะไรมากขึ้นนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ